กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาปิ้งขนมปังกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปปิ้งกันเลยครับนี่นะครับเพิ่งปิ้งขนมปังเดี๋ยวผมขอตัวไปหยิบขนมปังก่อนนะคะนี่นะครับคือหน้าตาของขนมปังที่เราได้มานะครับเดี๋ยวเราไปปิ้งกันติดไป2 คนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันโอเคครับเรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับแล้วตอนนี้ขนมปังปิ้งเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตากันช้างด้วยนะคะนี่นะครับไม่ไปหน่อยนะครับปิ้งนานไปหน่อยโอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูอาหารของวันนี้กันบ้างนะครับว่ามีอะไรนะคะนี่นะครับก็มีเบคอนนะครับไส้กรอกไข่ดาวแล้วก็ขนมปังปิ้งนะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบาย